เนี่ยค่ะปลาร้าต้มตำของแม่จ๋านะคะสีสันน่ากินมากๆเลยนะคะวันนี้แม่จ๋าก็ลองเอาไปใส่ส้มตำถั่วดูค่ะน่ากินมากๆเลยค่ะสีสันสุดยอดเลยสวัสดีจ้าแม่จ๋าจากช่องบ้านนาในป่าปูนค่ะวันนี้แม่จ๋ากำลังจะต้มน้ำปลาร้านะคะสำหรับใส่ส้มตำค่ะมีส่วนประกอบอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นปลาร้านะคะวันนี้แม่จ๋าก็จะใส่ปูดองด้วยค่ะแล้วก็จะมีเครื่องปรุงที่จะใส่เพิ่มเติมเข้าไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นน้ำปูหรือว่าน้ำปูนะคะไม่ใส่ไม่เป็นไรค่ะแล้วก็นี้ก็จะเป็นน้ำตาลปี๊บนะคะกะปิกระเทียมดองที่ขาดไปได้เลยก็คือใบกระถินจ้าใบกระถินนี้นะคะก็จะช่วยทำให้น้ำปลาที่ได้นะคะมีสีแดงสวยตามธรรมชาตินะคะส่วนน้ำปูก็จะให้ความหอมค่ะแล้วก็ให้สีออกดำๆนิดนึงนะคะเวลาตำส้มตำก็จะได้สีสันที่น่ารับประทานค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการต้มแบบง่ายๆสไตล์แม่จ๋ากันเลยนะคะค่ะสูตรนี้เราจะไม่ใส่ข่าแล้วก็ตะไคร้นะคะเพราะว่าเป็นสูตรสำหรับใส่ส้มตำนะคะถ้าเราเกิดว่าเราตำส้มตำแล้วได้กลิ่นข่าหรือว่าตะไคร้นะคะก็อาจจะไม่ค่อยเข้ากันซะทีเดียวนะคะแม่จ๋าก็จะไม่ใส่ข่าไม่ใส่ตะไคร้นะคะเสร็จแล้วเราจะเอาเครื่องปรุงทั้งหมดตรงนี้นะคะขึ้นไปตั้งไฟค่ะแล้วก็อย่าลืมใส่เกลือด้วยนะคะค่ะเราจะรอให้น้ำที่เราต้มเดือดก่อนนะคะถึงจะใส่ปลาร้าแล้วก็ปูดองลงไปค่ะน้ำส้มตำที่ได้ก็จะมีกลิ่นที่ไม่แรงมากนะคะแล้วก็หอมกลิ่นปูดองค่ะตอนนี้น้ำกำลังเดือดนะคะเราก็จะพยายามคนแล้วก็บี้นะคะให้น้ำปูแล้วก็กะปิละลายนะคะเราจะรอสักครู่นึงค่ะอันนี้ใบกระถินจะทำให้น้ำปลาร้ามีสีแดงนะคะอันนี้คือน้ำที่ยังไม่ได้ใส่ปลาแล้วก็ยังไม่ได้ใส่ปูนะคะแต่ว่านะคะน้ำก็เริ่มจะออกสีแดงแล้วค่ะพอน้ำเดือดนะคะเราก็จะใส่ปลาลงไปค่ะแล้วก็ตามด้วยปูดองค่ะนี่ค่ะปลาร้าต้มตำของแม่จ๋านะคะสีสันน่ากินมากๆเลยนะคะวันนี้แม่จ๋าก็ลองเอาไปใส่ส้มตำถั่วดูค่ะน่ากินมากๆเลยค่ะสีสันสุดยอดเลย